สิ่งนี้สกินแคร์ไม่สามารถช่วยได้สิ่งนี้ไม่ได้เกิดจากเม็ดสีเมลานินและถ้ามีสิ่งนี้ควรรีบปรึกษาคุณหมอโดยเร็วที่สุดนะครับสวัสดีครับเพื่อนทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมวิดีโอในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในหัวข้อที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ย request กันเข้ามาเยอะที่สุดแล้วนะครับและเป็นอะไรที่ไม่เคยพูดถึงอยู่บนช่องนี้มาก่อนเลยนั่นก็คือการแก้ขาหนีบข้อพับต่างๆที่มีความคล้ำนั่นเองปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ยังคิดว่าน่าเห็นใจมากๆเลยเพราะหลายๆคนบนโลกนี้เนี่ยมีความเชื่อว่าขาหนีบข้อศอกข้อพับต่างๆที่มีความคล้ำเนี่ยสื่อถึงความสกปรกแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดรู้ที่มาที่ไปของมันเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับความสะอาดหรือว่าความสกปรกของร่างกายเลยหยุดบูลลี่คนอื่นเรื่องนี้ได้แล้วนะครับมันกำลังโชว์ความ ignorant ของคุณอยู่และสำหรับคนที่มีผิวแบบนี้นะครับบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าใจว่าเราเองไม่ได้มีปัญหามันคือคนรอบข้างเราต่างหากที่มีปัญหากับเราเพราะฉะนั้นให้เขาแบกความทุกข์ตรงนั้นไปคนเดียวดีกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยเองจะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับว่าพวกผิวคล้ำตามข้อพับต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรซึ่งบอกเลยว่าหลายๆอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่แบรนด์ต่างๆไม่เคยกล้าบอกคุณเลยเพราะอาจจะทำให้เขาเนี่ยขายของไม่ออกนะครับแล้ววันนี้ก็ได้ให้น้องๆในทีมเนี่ยออกไปซื้อผลิตภัณฑ์มากมายแล้วนะครับที่ดังๆในตลาดเลยที่ใช้รักษาปัญหาพวกนี้เดี๋ยวจะมาทำ blind review ให้เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือรีวิวแบบไม่เห็นแบรนด์นะครับอิงจะมีแค่ส่วนผสมเคลมการตลาดแล้วก็เนื้ออยู่ในจานนะครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเลือกผลิตภัณฑ์ได้ฉลาดยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเอาละครับก่อนอื่นเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าขาหนีบข้อพับต่างๆที่เกิดความคล้ำเนี่ยมันเกิดได้จากหลายอย่างมากๆเลยและวิธีการแก้ไขก็ต่างกันหมดเลยและต่างกันโดยสิ้นเชิงด้วยนะครับปัญหาใหญ่ที่สุดที่เห็นก็คือคนแก้ไขผิดจุดแก้ไขผิดวิธีเรามาเริ่มแบบที่แก้ไขด้วยสกินแคร์ได้ยากกันก่อนดีกว่านะครับความคล้ำแบบนี้เนี่ยเกิดจากความบกพร่องของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานะครับเราเรียกว่า acanthosis nigricans เป็นอาการผิวคล้ำแล้วก็มีความแข็งเหมือนกำมะหยี่นะครับซึ่งเกิดจากโรคเบาหวานเรื้อรังฟังดีๆนะครับความคล้ำแบบนี้เนี่ยเกิดจากการที่ผิวเรามีความหนาขึ้นในบริเวณข้อพับต่างๆไม่ได้เกิดจากเม็ดสีเมลานินใต้ผิวหนังของเราแปลว่าไม่สามารถรักษาได้ด้วยสกินแคร์ไวท์เทนนิ่งหรือว่าไบรท์เทนนิ่งทั่วไปแน่นอนนะครับต้องใช้สกินแคร์หรือว่ายาทาหรือว่าหัตถการต่างๆที่มีการผลัดเซลล์ผิวหรือว่าช่วยลอกผิวออกนั่นเองยกตัวอย่างเช่นยูเรีย 20% ขึ้นไปกรดอย่างเช่น glycolic acid หรือว่า salicylic acid ในเปอร์เซ็นต์สูงมากๆนะครับใช้กันในโรงพยาบาลกลุ่มวิตามิน A ที่เป็นยานะครับหรือว่าการทำหัตถการต่างๆที่ช่วยให้ผิวเนี่ยมีความบางลงแต่แน่นอนว่าหลักๆแล้วเนี่ยการรักษาแบบนี้เนี่ยเริ่มต้นจากการรักษาเบาหวานก่อนนะครับเพราะฉะนั้นปัญหา acanthosis nigricans จะอิงถึงแนะนำว่าให้เริ่มจากการปรึกษาคุณหมอก่อนเลยนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาดูความคล้ำที่พบบ่อยกว่านะครับแล้วก็พอที่จะสามารถแก้ไขได้ด้วยสกินแคร์กันดีกว่าอย่างแรกเลยนะครับก็คือพันธุกรรมบางคนที่เกิดมาผิวสีเข้มเนี่ยก็อาจจะมีเม็ดสีเมลานินที่ผลิตเยอะเป็นพิเศษหรือว่าทำงาน OT นะครับในบริเวณข้อพับต่างๆเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่พอใจเนี่ยแน่นอนว่าเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกสกินแคร์ได้นะครับทุกคนอย่างที่2นะครับก็คือความคล้ำที่เกิดจากการอักเสบของผิวซึ่งนำไปสู่การผลิตเม็ดสีเมลานินเยอะเป็นพิเศษนะครับศัพท์ทางการเนี่ยเราเรียกว่า post inflammatory hyperpigmentation หรือว่า PIH นะครับพูดเร็วๆ3 ครั้งโดยลิ้นไม่พันกันนะครับเอาไปเลยลิปสีใหม่ของอิงกุ post inflammatory hyperpigmentation post inflammatory hyperpigmentation post inflammatory hyperpigmentation ซึ่งถามว่าผิวเนี่ยเกิดการอักเสบได้ยังไงใช่ไหมครับคำตอบก็คือมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการตากแดดการอาบแดดการโดนแสง UV มากจนเกินไปหรือที่พบบ่อยที่สุดเลยนะครับก็คืออาการแพ้แล้วก็อาการระคายเคืองจากการใช้สกินแคร์เนี่ยแหละทางการแพทย์เนี่ยเราเรียกว่า contact dermatitis นะครับซึ่งเทรนด์หลายๆอย่างที่เราเห็นตามเน็ตรวมถึงส่วนผสมในสกินแคร์ขาหนีบข้อพับรักแร้ข้อเข่าดำต่างๆในตลาดเนี่ยมีตัวเสี่ยงที่สามารถทำให้เกิด contact dermatitis อยู่เพียบเลยไม่ว่าจะเป็น scrub cleanser pH สูง DIY skin care ใช้มะนาว skin care ที่มีกรดแรงๆ skin care ที่มีน้ำหอมจุกๆนะครับ the list goes on ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาดูผลิตภัณฑ์ดังๆในตลาดต่างๆดีกว่านะครับกับช่วง blind review ไหนดูซิว่าทีมงานเนี่ยเตรียมอะไรมาให้อิงว่าดีบ้างนะครับตัวแรกนะครับทางทีมบอกว่าเป็นครีมที่ดังที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วเลยเหรอราคา185 บาทสำหรับ50 กรัมนะครับเขาบอกว่าไร้
ความหมองคล้ำขาหนีบภายใน15 วันการตลาดแบบนี้ยังเวิร์กในยุคนี้อยู่ไหมทุกคนคอมเมนต์ด้านล่างให้ฟังกันหน่อยสิอิงอยากรู้จริงๆอย่างหนึ่งที่อิงจะไม่มีวันเข้าใจเลยนะครับก็คือเวลาที่แบรนด์ต่างๆเคลมแบบนี้ขนาดเลเซอร์แรงๆเนี่ยยังต้องทำ 4-5 ครั้งห่างกันหลายเดือนเลยนะครับก่อนจะเริ่มเห็นผลการเขียนแบบนี้มันเหมือนการขุดหลุมฝังศพให้ตัวเองการันตีความล้มเหลว 100% นะครับตัวนี้เนี่ยเขาใช้ไทเทเนียมไดออกไซด์นะครับเป็นสีขาวเป็นตัวเดียวกับที่เราพบในพวกกันแดดโทนอัพต่างๆนั่นแหละน้องก็จะสามารถช่วยกลบความคล้ำนะครับแล้วก็เหมือนกับสร้างภาพลวงตาได้ชั่วคราวนั่นเองแน่นอนว่ามีไนซินามายด์เปอร์เซ็นต์สูงนะครับดูจาก ingredient list เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 3-5% นะครับซึ่งก็มีงานวิจัยชี้ว่าสามารถช่วยยับยั้งการขนส่งเม็ดสีเมลานินได้นะครับแต่ไนซินามายด์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นส่วนผสมเสริมที่ดีนะครับแต่ว่าน้องเนี่ยไม่ได้มีฤทธิ์ที่แรงไม่เหมาะสมกับการเป็น active หลักในการช่วยเรื่องปัญหานี้นะครับมี alpha arbutin นะครับแล้วก็สารสกัดจากรากชะเอมเทศด้วยนะครับ2ตัวนี้ก็มีงานวิจัยค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่ชี้ว่าสามารถช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินได้แต่ตัวนี้เนี่ยน่าจะใส่มาน้อยอยู่นะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยอยู่ท้าย ingredient list เลยโดยรวมอิงก็คิดว่าส่วนผสมตัวนี้มาตรฐานแล้วก็เบสิกมากๆเลยนะครับมีตัวช่วยกระจ่างใสอยู่บ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะถามว่าจะไร้ความหมองคล้ำภายใน15 วันไหมเขาอาจจะตกศูนย์ไป1ตัวด้านหลังนะครับวิจัยไนซินามายด์อัลฟาออร์บิทินกับสารสกัดรากชะเอมเทศเนี่ยยังใช้หลักหลายเดือนขึ้นไปเลยนะครับก่อนจะเริ่มเห็นผลเพราะฉะนั้นในด้านการตลาดเนี่ยขอให้ C นะครับแต่ว่าส่วนผสมขอให้ B ละกันมาดูเนื้อกันนะครับก็เป็นเนื้อหนาๆนะครับเกลี่ยแล้วก็ซึมค่อนข้างยากเลยนะมีความโทนอัพจากตัวไทเทเนียมไดออกไซด์นิดนึงจริงๆนะครับพอซึมแล้วก็ออกทางแมตต์นะครับก็สบายผิวดีนะแต่ว่าน้ำหอมแรงมากนะครับกลิ่นเหมือนเวลาแม่บ้านทำน้ำยาจับผ้านุ่มหกอะทุกคนอิงว่ากลิ่นมันชวนจามอยู่นะทุกคนส่วนตัวเนี่ยอิงไม่ชอบสกินแคร์รักแร้หรือว่าข้อพับต่างๆที่ใส่น้ำหอมมาเยอะๆแบบนี้เลยเพราะว่าผิวในบริเวณเหล่านี้เนี่ยมันเซนซิทีฟหรือว่าไวต่อการแพ้มากๆเลยนะครับซึ่งถ้าแพ้แล้วทำให้เกิดอะไรก็ทำให้เกิดอาการอักเสบอาการระคายเคืองที่นำไปสู่ความคล้ำกว่าเดิมเหมือนกลัวใช้แล้วไม่แพ้แล้วคนเราต้องขาหนีบหอมขนาดนี้จริงๆหรอจะหอมขนาดนั้นไปทำอะไรอะโอ้ไม่น่าถามเลย พูดแล้วก็เขินเลย ขอให้ B ลบสำหรับเนื้อแล้วกันนะครับราคาอยู่ที่185 บาทสำหรับ50 กรัมหรือว่า 3.7 บาทต่อกรัมนะครับอิงคิดว่าก็เป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับส่วนผสมที่ได้มานะครับขอให้ B แล้วกันและตัวนี้ก็คือ Oriental Princess นะครับ Bikini Care Perfect Lightening Cream ตัวนี้ดังมากถ้าเกิด Google ครีมขาหนีบเนี่ยตัวนี้น่าจะขึ้นมาเป็นตัวแรกๆเลยก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับราคานะครับแต่ส่วนตัวก็ยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับต่อไปนะครับเรามีครีมตัวหนึ่งราคา390 บาทเองนะครับสำหรับ100 ml เขาบอกว่าสามารถช่วยป้องกันการเกิดซ้ำของสิวลดรอยคล้ำนะครับแล้วก็รอยแตกลายได้ด้วยก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่ารอยแตกลายเนี่ยเป็นปัญหาที่แก้ได้ยากมากในสกินแคร์ทั่วไปนะครับ Bio Oil Palmers นะครับบอกเลยว่าตลาดสกินแคร์รอยแตกลายเป็นอะไรที่ misleading มากมีแต่ยาทาแบบวิตามิน A เท่านั้นนะครับที่พอจะมีงานวิจัยชี้ว่าสามารถช่วยได้บ้างอย่างอื่นก็คือนิทานบอกต่อนะครับของแผนกการตลาดทั้งนั้นเลยอิงเคยมีคลิปอธิบายแบบเต็มๆไปแล้วนะครับก็สามารถไปดูได้ส่วนผสมในนี้มีอะไรบ้างนะครับแน่นอนว่าตัวแรกก็ต้องเป็นไนซินามายด์อยู่แล้วตัวนี้เนี่ยน่าจะใส่มา 4-5% เลยนะครับถ้าเกิดให้เดาในนี้มีกรดอยู่หลายตัวเลยนะครับมี salicylic acid lactic acid แล้วก็ malic acid นะครับช่วยผลัดเซลล์ผิวได้แต่ก็ใส่มาในเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างต่ำเช่นกันนะครับซึ่งจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีในแง่ของความอ่อนโยนนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอิงก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะว่ามันอ่อนโยนเกินไปไหมอย่าง lactic acid เนี่ยปกติต้องใส่ตั้ง 5% ขึ้นไปเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนผสมอะไรที่ช่วยลดการผลิตเม็ดสีแบบจริงๆจังๆเท่าไหร่เลยนะครับมีสารสกัดจากกลุ่มส้มนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีละอองวิตามิน C อยู่นิดนึงแต่อันนี้ก็พูดยากมากๆเลยนะครับโดยรวมก็ขอให้ C สำหรับการตลาดแล้วก็ B ลบสำหรับส่วนผสมละกันเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันต่อนะครับกลิ่นแรงมากหวานมากนะครับส่วนตัวเองว่าเนื้อมันไม่เนียนนะเป็นก้อนๆนะครับแล้วก็เกลี่ยได้ค่อนข้างยากโอ้โหกลิ่นแรงมาก ก็ซึมได้ไม่เร็วมากนะครับแต่ว่าพอซึมแล้วเนี่ยมันก็ออกไปทางแมตต์ส่วนตัวผิวก็ไม่ได้นุ่มนะครับอิงรู้สึกว่าฝืดๆนิดนึงด้วยส่วนตัวยังไม่ค่อยชอบเนื้อแบบนี้เท่าไหร่นะครับขอให้ C บวกละกันสำหรับความคุ้มค่าตัวนี้อยู่ที่390 บาทสำหรับ100 ml นะครับหรือว่า ml ละ 3.9 บาทคิดว่าก็สมเหตุสมผลกับส่วนผสมที่ได้ประมาณ1นะครับขอให้ B ละกันและตัวนี้ก็คือ Nakis หรอ
Lively Bud นะครับแบรนด์นี้ก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับเนี่ยแต่แพคเกจจิ้งก็น่ารักดีนะครับโอ้กลิ่นแรงมากโอเคไปกันที่ตัวต่อไปนะครับเป็นโลชั่นราคา280แต่ได้ตั้ง120 ml เลยนะครับตัวนี้น่าจะคุ้มมากเลยนะเขาบอกว่าช่วยเรื่องรอยดำรอยแตกลายอีกแล้วนะครับแล้วก็รอยแผลเป็นด้วยนะครับกับขนคุดบอกได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยแหละครับว่ารอยแตกลายเนี่ยช่วยไม่ได้เนาะและรอยแผลเป็นก็ไม่น่าจะช่วยได้เช่นกันแผลเป็นอะไรที่รักษายากมากทุกคนมันเกิดจากการที่ผิวของเราเนี่ยผลิตคอลลาเจนผิดปกติซึ่งสกินแคร์ทั่วไปเนี่ยแรงไม่พอที่จะสามารถลงไปแก้ไขได้นะครับขนาดเราใช้เลเซอร์เนี่ยยังต้องใช้กลุ่ม fractional แบบแรงๆเลยนะครับเข้าไปสร้างผิวใหม่และทำหลายครั้งด้วยช่วงนี้ไม่ไหวกับเคลมการตลาดของหลายๆแบรนด์เลยอะหลายๆคลิปที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มรีวิวสกินแคร์ TikTok นะก็คือปวดหัวกับเคลมพวกนี้มากใจเย็นๆท่องนะโมท่องนะโมจะบอกว่าช่วง2 เดือนที่ผ่านมาอยู่ดีๆก็เป็นไมเกรนนะครับแบบไมเกรนถึงขั้นที่ว่าต้องกินยาเลยคิดไปคิดมาเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่คลิปแรกที่รีวิวสกินแคร์ TikTok นะส่วนผสมในนี้นะครับมีอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่านะจุดนี้นะครับเดี๋ยวนะแปลกๆนะครับน้ำไปอยู่สุดท้ายได้ยังไงเอ่ยอันนี้น่าจะผิดพลาดนะครับน้ำเนี่ยน่าจะเป็นส่วนผสมแรกๆเลยนะครับไม่แน่ใจว่าอย.ได้ตรวจ ingredient list นี้หรือยังในนี้นะครับทุกคนมีไนซินามายด์อีกแล้วนะครับเป็นหนึ่งในส่วนผสมแรกๆเลยแต่ว่าในตัวนี้เนี่ยเขาใส่มาคู่กับอะเซทิลกลูโคซามีนด้วยนะครับเฮ้ยตัวนี้โอเคเลยนะอิงว่าเป็นคู่หูส่วนผสมที่จึ้งมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีงานวิจัยที่ชี้อยู่นะครับว่าส่วนผสม2ตัวนี้เนี่ยเมื่ออยู่ด้วยกันนะครับมันจะเสริมประสิทธิภาพของกันและกันโอเคตัวไนซินามายด์เนี่ยเขาจะช่วยยับยั้งการขนส่งเม็ดสีแต่ว่าตัวกลูโคซามีนเนี่ยเขาจะช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีนะครับคอมโบนี้ไม่ธรรมดานะครับเธอเป็นเด็กหน้าห้องใช่ไหมเธอเป็นเด็กหน้าห้องพลิกหลังกล่องหรือเปล่านอกจากนี้ก็มีเทรลโลสนะครับมีโซเดียม PCA แอลเลนโทเวนบีเทนแพนตาโนนะครับโหราฟีโนสด้วยนะครับตัวนี้ไม่ได้เห็นบ่อยเลยนะตัวพวกนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยดึงน้ำเข้าผิวแล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับดูดีมากสารกันบูดเนี่ยเขาใช้เป็นตัว DMDM Hydantoin นะครับส่วนตัวอิงไม่ค่อยชอบตัวนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นตัวที่พบคนแพ้ประมาณหนึ่งแล้วตัวนี้โต้เถียงกันเยอะมากเรื่องความปลอดภัยนะครับใดๆก็ตามในด้านส่วนผสมเนี่ยอิงคิดว่าน่าสนใจดีนะครับไม่ค่อยได้เจอในผลิตภัณฑ์ราคาเรนจ์นี้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ B บวกสำหรับส่วนผสมละกันแต่ถ้าเกิดกลับไปดูเรื่องเคลมของเขาเนี่ยเรื่องรอยดำรอยแตกรายรอยแผลเป็นมีขนคุดด้วยนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่ามีตัวไหนที่สามารถช่วยได้จริงๆบ้างมีแค่รอยดำนี่แหละที่คิดว่าน่าจะหวังผลได้ประมาณหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ C สำหรับการตลาดละกันโอเคเรามาดูเนื้อกันนะครับมันเหลวมากทุกคนมันเป็นแบบ water gel เลยอ่ะส่วนตัวเองชอบนะกลิ่นก็เป็น floral อ่อนๆนะครับไม่ได้แรงมากด้วยนะเนื้อซึมเร็วมากทุกคนพอซึมแล้วก็มีความนุ่มลื่นอยู่นะครับส่วนตัวชอบมากๆเลยนะครับคิดว่าใช้ง่ายแล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยขอให้ A ลบละกันส่วนความคุ้มค่านะครับตัวนี้เนี่ยตกอยู่ที่ 2.3 บาทต่อ ml เองแล้วก็เหมาะสมสำหรับส่วนผสมที่ได้มาด้วยนะครับก็ขอให้ A ลบสำหรับความคุ้มค่าละกันและตัวนี้ก็คือ PWD นะครับตัวนี้ยังไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับ Pink White Bum แปลว่าอะไรไม่แน่ใจนะครับไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับแต่ว่าทางทีมบอกว่าตัวนี้ขายดีมากก็เนื้อดีส่วนผสมน่าสนใจประมาณหนึ่งนะครับแต่เคลมต่างๆยังไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับตัวต่อไปนะครับเป็นครีมตัวหนึ่งที่ราคา390 บาทสำหรับ10 กรัมกระปุกเดียวจบทุกปัญหาผิวบำรุงผิวให้กระจ่างใสทั้งตัวช่วยลดเลือนจุดด่างดำรอยยุงกัดรอยแผลเป็นแก้ปัญหารักแร้ดำขาหนีบดำเข่าข้อศอกด้านปกป้องผิวแตกลายว้าวสรรพคุณครอบจักรวาลมากคุณพี่แล้วก็มีรูป before after แปะมาด้วยนะครับแบบแรงมากนะครับเชื่อถือได้ไหมเนี่ยส่วนผสมก็มีไนซินามายด์อีกแล้วนะครับเช่นเคยสังเกตไว้ว่าสกินแคร์ที่ราคาประมาณนี้เนี่ยมักจะเคลมแบบการตลาดมากมายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไนซินามายด์เป็นนางแบกอยู่คนเดียวเพราะว่าน้องราคาเบาใส่ได้เยอะแล้วก็มีงานวิจัยสนับสนุนจริงๆนะครับนอกจากนี้นะครับเขาก็เดี๋ยวนะจะหมด ingredient list แล้วตอนนี้ Kojic dipalmitate หรอมีงานวิจัยอยู่บ้างที่ชี้ว่าสามารถช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินนะครับก็เลยสามารถช่วยเรื่องความกระจ่างใสได้แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะโดยรวมเองว่าส่วนผสม active ingredient ช่วยเรื่องความกระจ่างใสเนี่ยน้อยอยู่นะครับซึ่งก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่ากลับมาอ่านเคลมเขาเนี่ยกระปุกเดียวจบทุกปัญหาผิวรอยแผลเป็นทุกคนผิวแตกลายศอกด้านเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจว่าขายสิ่งเดียวกับที่โฆษณาอยู่หรือเปล่านะครับส่วนผสมขอให้ B ลบเคลมการตลาดขอให้ C นะครับแล้วก็ความคุ้มค่าขอให้ B เนื้อของเขาก็เป็นยังไงเป็นครีมลื่นๆนะครับมีความนุ่มกลิ่นน้ำหอมก็แรงนะครับแต่ว่าก็เป็นกลิ่นที่
ดีอะทุกคนหอมแบบสดชื่นแบบแพงแบบ quiet luxury หรือเปล่า ไม่ค่อยหรอกไม่ค่อย quiet ดังอยู่นะครับแต่ว่าก็เกลี่ยง่ายแล้วก็ชุ่มชื้นดีนะครับเซ็ตตัวก็ค่อนข้างเร็วด้วยเสร็จแล้วผิวก็มีความนุ่มเลยนะครับตัวนี้อิงว่าเนื้อทำออกมาได้ดีมากนะครับขอให้ A เลยละกันเฉลยนะครับสิ่งนี้ก็คือ Eves นะครับแบรนด์นี้ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับคือมันไม่ใช่ครีมที่แย่เลยทุกคนมันก็ราคาโอเคสำหรับส่วนผสมที่ได้มานะครับอิงว่าโดยรวมเนี้ยผลิตภัณฑ์ที่รีวิวในวันนี้มันก็อาจจะมีส่วนผสมที่ไม่ได้หวือหวามากก็คือเหมาะสมสำหรับราคานั่นแหละน่าจะเห็นผลได้บ้างในระยะยาวนะครับแต่ว่าไม่ใช่7วัน14วันแน่นอนและสิ่งที่ควรระวังมากที่สุดเลยนะครับที่อยากฝากไว้ก็คือน้ำหอมที่มีกลิ่นแรงในคนที่มีอาการแพ้เนี่ยสามารถนำไปสู่การคล้ำที่แย่ลงกว่าเดิมได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากดูวิดีโอเต็มๆนะครับที่แนะนำผลิตภัณฑ์แบบมากมายเลยนะครับที่สามารถช่วยเรื่องความคล้ำต่างๆได้เนี่ยสามารถกดดูได้ในวิดีโอพวกนี้เลยนะครับใช่แล้วสกินแคร์ที่ใช้สำหรับข้อพับข้อศอกขาหนีบต่างๆเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องเขียนแบบโจ่งแจ้งนะครับว่าเขาเนี่ยใช้สำหรับบริเวณนี้โดยเฉพาะเม็ดสีเมลานินเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุเดียวกันทางร่างกายและสามารถแก้ไขด้วยส่วนผสมเดียวกันทางร่างกายเลยอย่ายึดติดนะครับว่าสกินแคร์สำหรับคอต้องใช้สำหรับคอเท่านั้นสกินแคร์สำหรับขาหนีบต้องใช้สำหรับขาหนีบเท่านั้นพลิกหลังกล่องดูส่วนผสมหลังกล่องเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับช่วงนี้ดู data หลังบ้านอยู่นะพวกเธอชอบดูแล้วไม่กด subscribe กันเขาจะงอนแล้วจริงๆด้วยจะไม่ทำวิดีโอแล้วจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่อิงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนนะครับเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย